อ๋ออีกหนึ่งเมนูนะคะที่ถ่ายไม่ทันนะคะลืมอันนี้เราก็ทำน้ำยำสูตรใส่ปลาร้านะคะก็มะนาวน้ำตาลทรายน้ำตาลปี๊บนะคะแล้วอะไรนะแล้วก็น้ำปลาร้านะคะแล้วก็ใส่พริกสดนะคะพริกป่นกระเทียมซอยนะคะเข้าไปค่ะแล้วก็เดี๋ยวเราจะอัดตามต่อไปด้วยมะม่วงเปรี้ยวนะคะแล้วเดี๋ยวยำอะไรเดี๋ยวเราไปดูกันแต่ว่าอัตราส่วนนะคะก็ตามชอบนะใครชอบหนักไปทางเปรี้ยวนะคะหนักไปทางเผ็ดหนักไปทางหวานเลยก็แล้วแต่แล้วเราก็มาคลุกนะคะพอน้ำยำได้ที่เราก็ใส่มะม่วงเปรี้ยวจิ๊ดจ๊าดลงไปนะคะแล้วก็ตามด้วยนะคะอันนี้เป็นกั้งนะคะกับปูม้านะคะที่เราหมักไว้เองนะคะก็ใส่ไปให้หมดเลยนะคะจุกๆแน่นๆนะคะนี่นะคะกั้งเราก็แกะเปลือกอะไรออกเรียบร้อยนะคะเหลือเฉพาะเนื้อนะคะนี่กินได้ง่ายๆนะคะคลุกไปเลยจ้ะแม่จุกๆแน่นๆอยู่ที่บ้านนะคะสุดยอดหวกลงไปนะคะฉ่ำมากเวอร์คือแบบชอบน้ำไม่นี่นะคะน้ำแบบชอบสดน้ำนะคะก็ใส่น้ำเยอะอย่างนี้เลยเอาไว้สดเลยนะคะหรือว่าจะคลุกกับขนมจีนหรือว่าเอาข้าวเหนียวนะคะร้อนๆเนี่ยแล้วก็กินกับหมูทอดคือจุก